นี่คือการเทสสโมกบีมนะครับตัวนี้คือแผ่นสะท้อนครับตัวนี้คือตัวส่งครับการทำงานคือจะส่งแสงเลเซอร์มาตรงแผ่นสะท้อนครับถ้ามีอะไรไปกั้นระหว่างแสงเลเซอร์ชุดนี้ครับจะเกิดการอะลามขึ้นมาครับแล้วส่งไปที่ตู้ FCP ครับ FCP ย่อมาจากไฟอะลามคอนโทรลพาเนลครับนี่คือช่างดากอนครับกับผู้คุมงานครับผมตอนนี้รอตู้นอร์มอนครับกำลังรีเซ็ตไปจากหัวที่แล้วครับอันนี้ไม้เทสของเราครับโมนิฟายมาจากช่างนัดครับช่างนัดตู้จะชาร์จในหนึ่งครับผู้ตู้320ครับในสภาวะปกตินะครับตัวบีมของเราจะกระพริบสีเขียวครับตอนนี้ตู้ปกติแล้วนะครับกำลังจะเทสครับขั้นตอนการเทสนะครับจะบังจากฝั่งซ้ายไปหาฝั่งขวานะครับไล่ไปทีละ 50% 60 70 80 90 100จนกว่าจะอะลามนะครับขึ้นอยู่กับการเซตค่าของเราว่าเซตไว้เท่าไหนครับตอนนี้จะเทสแบบเต็มใบนะครับว่าจะอะลามหรือเปล่ายังไม่อะลามครับ90% นะครับอะลามทันทีครับตัวนี้เซตไว้อะลามที่ 90% นะครับผม80เกือบ90เมื่อกี้นะครับเรียบร้อยครับการเทสสโมกบีมของเราครับง่ายนิดเดียวครับเหมือนปอกกล้วยครับผมหลับสัก10ตื่นค่อยมาเทสก็ได้ครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ